น้องมาเที่ยวไหนลูกถ่ายเลยสวนลุงเวทเรามาดูดอกไม้กันนี่ใครล่ะลุงรู้จักไหมจังรู้จักไหมลูกว่าใครใช่ลุงเวทหรือเปล่าโอ้ยช้าลูกไปดูน้ำตกกันลูกไปพาลูกไปไปคอทำไมแดงลอยเป่านั่นสองพานำพ่อไปเลยไหนน้ำตกอยู่ตรงไหนเราไปดูน้ำตกโน่นเห็นไหมเห็นน้ำตกไหมลูกนี่น้ำตกนี่เห็นไหมนี่น้ำตกสวยเลยนี่ลูกสวยไหมเอามาเลยให้แม่จับว้าวเดินไปลูกเอาตรงนั้นแหละสวยไหมชอบไหมลูกจังชอบไหมลูกอ้าวทำไมง่วงนอนระวังไม่ลงไปจ้ะไม่ลงไปตรงนี้โอ้เราถ่ายรูปอยู่นี่ไงน้องก็ไปถ่ายรูปด้วยตรงนี้นี่เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไปให้เด็ดนะนี่ไงดอกไม้สวยๆเลยจับลูกให้เด็ดก่อนนี่ไงดอกไม้สวยๆเลยนี่ลูกนี่
องลูกจังรู้จักคิงคองไหมนี่มันคือคิงคอง เดินอะไรดีนะคะลงบันไดเลยนะ ไปลงไป บันไดเนี่ยเดี๋ยว ลงได้ไหม ครับมาจับมีตัวอะไรด้วยนี่ลูกนี่มาโยก อ๋อนี่เหรออันนี้ยีราฟเหรอลูกนั่งไหมนั่งอันไหนนี่ยีราฟนี่ตัวนี้คือยีราฟนี่ไงยีราฟนี่ตัวนี้เอานั่งตัวนี้ก็ได้พอจับโอ้เอ้าโอ้ยโยกยังไงโยกยังไงโยกเลยโอ้โยกอ่ะไม่ต้องโยกแรงนะลูกชอบไหมนี่มันมียีราฟด้วยนี่ตัวนี้น่าจะเป็นยีราฟนี่เพราะว่าน่ะเนี่ยคอยาวๆเนี่ยน่าจะเป็นยีราฟแล้วตัวนี้มันตัวอะไรนะลูกโอ้มันแรงไปไหมน่ะแรงอันนี้คือแปลงที่เขาจะปลูกใหม่นี่มันมีตัวอะไรเขียวๆนะลูกมันมีตัวอะไรเขียวๆด้วยดิไหนนี่อันนี้คือตัวอะไรเขียวๆนี่มันคือตัวอะไรลูกตัวที่น้องขี่คือตัวอะไรลูกใช่ยีราฟไหม มันไม่โยกนะ โยกโยกยังไงทำได้ไหมคะ โยกยังไงเออมันไม่โยกเลย เ